ไปดูวาตภัยที่พัดกระหน่ำในเขตเทศบาลเมืองราชบุรีนะคะปรากฏว่าพายุฤดูร้อนนะคะก็พัดกระหน่ำอย่างที่บอกกันเอาไว้นะคะว่าบ้านเรือนของประชาชนได้รับความเสียหายหลายหลังคาเรือนทีเดียวนะคะโดยเฉพาะเสาส่งสัญญาณโทรทัศน์นั้นล้มทับบ้านหลายหลังนะคะได้รับความเสียหายกันจำนวนมากทีเดียวค่ะผู้สื่อข่าวนะคะรับแจ้งจากชาวบ้านว่าได้เกิดพายุฤดูร้อนลมกระโชกแรงฝนตกฟ้าคะนองอย่างหนักทีเดียวนะคะในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองราชบุรีค่ะซึ่งมีแรงลมพัดนำสังกะสีมุงหลังคาบ้านนะคะแล้วก็บ้านบางหลังค่ะถูกแรงลมพัดจนหลังคาหลุดออกจากตัวบ้านหลังจากนั้นนะคะตัวบ้านแรงลมนะคะยังพัดนำเอาต้นไม้ต้นมะม่วงต้นกล้วยล้มได้รับความเสียหายค่ะเมื่อเข้าไปตรวจสอบนะคะก็พบว่าบ้านเรือนของประชาชนถูกแรงลมพายุฤดูร้อนพัดพังเสียหายอย่างที่แจ้งกันเอาไว้นะคะโดยเฉพาะที่สนามกีฬากลางจังหวัดราชบุรีมีร้านค้าของพ่อค้าแม่ค้าได้รับความเสียหายเต็นท์หลังคาขาดนะคะถูกแรงลมพายุฤดูร้อนพัดล้มลงได้รับความเสียหายทั้งหมดค่ะส่วนบ้านของนางสาวบุญพัฒรพุทธิธาธนันกุลค่ะขออภัยค่ะอายุ 28 ปีอยู่บ้านเลขที่ 2/80 หมู่ที่ 3 ตำบลดอนตะโกอำเภอเมืองราชบุรีซึ่งเป็นบ้านทาวน์เฮาส์นะคะชั้นเดียวถูกแรงลมพัดเอาเสาอากาศหลุดออกจากตัวบ้านไปปลิวนะคะตกอยู่ในป่าห่างจากตัวบ้านไกลกว่า 50 เมตรค่ะทรัพย์สินภายในตัวบ้านถูกเสาอากาศข้างบ้านหล่นทับทะลุหลังคาพังเสียหายนะคะจนน้ำฝนนั้นชื้นทั้งหมดเบื้องต้นการช่วยเหลือของผู้ที่ประสบภัยจากพายุฤดูร้อนในช่วงการซ่อมแซมบ้านเรือนก็จะได้รีบเร่งนะคะเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่เสียหายนะคะและขณะนี้นะคะก็ยังไม่มีหน่วยงานใดที่เกี่ยวข้องเข้ามารับผิดชอบสำหรับพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นในครั้งนี้โชคดีที่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตค่ะด้วยฝนมาอีกแล้วฝนตายแล้วยังมาเล่นเข้าบ้านโอเค